สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นะคะวันนี้เรามาชมบอนสีอีกแล้วนะคะหลังจากช่วงนี้ฝนตกไป 3-4 วันนะคะเพื่อนๆ เนาะช่วงนี้ฝนตกนะคะเราก็จะพามาชมบอนสีอีกแล้วบอนสีอะไรเอ่ยนะคะไม่มีดอกมีแต่ใบก็ยังสวยนะคะนะเป็นบอนสีที่พี่กันตรีชอบมากที่สุดเลยก็คือองชายฮกหลงของเรานะคะชอบมากๆเลยนะคะนะคะสีสันก็ประมาณนี้นะคะได้ยิ่งได้น้ำฝนยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆนะได้น้ำฝนก็ยิ่งสวยได้น้ำตามธรรมชาตินะคะนะได้น้ำฝนได้ขี้วัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้กระถางนี้เป็นกระถางในวงบ่อนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะเราใส่ขี้วัวนิดหน่อยนะคะฮกหลงของเราลองมาดูนะคะฮกหลงใส่ขี้บัวเดี๋ยวจะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่เป็นฮกหลงนะคะฮกหลงจริงๆเลยล่ะฮกหลงพันธุ์โบราณนะคะอันไหนแตกใบใหม่เขาก็จะสีเขาก็จะเข้มหน่อยนะคะสีเข้มบ้างซีดบ้างนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะองค์ชายฮกหลงนะคะเป็นบอนที่สวยงามนะคะเป็นบอนสีโบราณบอนสีโบราณนะคะมาตั้งแต่สมัยโบราณละนะคะเพื่อนๆบอนสีโบราณสวยงามนะคะตรงนี้ยิ่งสดใสนะเพื่อนๆลองมาดูตรงนี้แตกใหม่ทั้งนั้นเลยแตกใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะบอนสีโบราณฮกหลงของเรานะคะเป็นราชินีแห่งใบไม้นะคะเพื่อนๆลองมาดูฮกหลงสวยงามจริงๆราชินีแห่งใบไม้นะคะดูทีไรก็สวยเนาะดูทีไรก็สวยงามมากๆเลยฮกหลงดูทีไรก็ไม่เบื่อนะคะยิ่งได้น้ำฝนยิ่งสวยนะคะใบจะสวยมากเลยฮกหลงของเราฮกหลงนะคะสวยงามมากๆเลยใบนี้เป็นใบที่ออกมาใหม่นะคะเพื่อนๆลองมาดูใบเขาจะสวยประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นดินที่ใช้ก็จะมีดินปลูกนะคะดินที่เป็นถุงนะคะนะแล้วก็ผสมขี้วัวแล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะออสโมโคสสีเหลืองนะคะยิ่งได้น้ำฝนยิ่งสวยนะคะเป็นน้ำฝนนี่เป็นน้ำที่เย็นนะคะเพื่อนๆลองมาดูสวยงามมากๆเลยนี่นะคะลองดูนะคะสวยงามจริงๆเลยไม่มีใครเท่าเลยฮกหลงของเรามาทีไรนะคะก็อยากให้เพื่อนๆดูความสวยงามนะคะเขาไม่มีดอกนะคะไม่มีดอกไม่มีใบแต่เขาก็สวยนะคะถือว่าเป็นราชินีแห่งบอนสีเลยนะคะราชินีแห่งใบไม้นะคะบอนสีฮกหลงของเราก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะมาทีไรก็สวยนะคะดูทีไรก็สวยทุกทีสำหรับฮกหลงของเรานะคะใบก็จะประมาณนี้ใบไหนที่ออกใหม่เขาก็จะสดสีสดนะคะเพื่อนๆสีสดใสมากๆเลยฮกหลงสวยงามจริงๆนะคะพาเพื่อนๆมาชมนะคะไม่มีดอกมีแต่ใบก็ยังสวยสวยงามจริงๆฮกหลง